รู้สึกยังไงที่มาเที่ยวที่นี่ สุดยอดเลย ไม่เห็นทางโอ้ยฝนชุ่มฉ่ำและหมอกควันใช่ไหม นะฮะ เปียก ลืมไปเลย สูดเปียก มันไม่เปียกหรอกไปนั่งทำไมในแอร์
หินปราสาทไปพอแล้วดูเพลิน มันไม่ลื่นนะ ไอ้เบิร์นไม่ดูป้ายอะทีเนี่ยว่าใครอยู่นะ ใช่ ไม่มีป้ายไม่ใช่หรอก วนอยู่กับหินนะครับอ้าวไม่ได้นี่คือหางไก่ นี่คือหัวไก่ อันนี้คือตัวไก่นอน ไหน ไปดูป้ายสิ ไปดูป้ายถ้า ดูรูปลักษณ์ก่อน ใช่ไหม แต่ว่าตอนที่เราขึ้นมามันแค่ 50 เมตรนิดเดียว น
เขาให้ไปทางไหน